ผมพัดนะครับนักร้องครับผมชื่อตองครับก็มีกีตาร์วงปีสนะครับเพลงนี้จริงๆเราเริ่มแต่งคือเริ่มจากกีตาร์ก่อนครับก็คือตองเขาจะทำลายคือผมทำลายกีตาร์มาก่อนแล้วก็ค่อยๆเริ่มขึ้นจากเริ่มแต่งในวงเข้าไปโดยที่ว่าคุยกับพัดไปตั้งแต่แรกแล้วแหละอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าคือเรามีเพลงเก่าของเราอีกเพลงนึงชื่อเพลงว่าขอโทษที่ไม่ลืมเราอยากได้เพลงที่เป็นพาร์ทต่อจากขอโทษที่ไม่ลืมก็เลยบอกว่ามันคืออะไรอะขอโทษที่ไม่ลืมมันคือเรายังไม่สามารถมูฟออนได้อะไอเพลงนี้มันก็เลยเหมือนเดิมก็คือแบบว่าเราไม่สามารถแบบมูฟออนจากคนรักเก่าได้ซึ่งมันหนักกว่าเดิมอีกหนักกว่าเพลงขอโทษที่ไม่ลืมคือแบบว่าเรายังแบบคิดถึงอยู่จำนวนเดียวมันนะครับก็เลยแบบว่าสุดท้ายก็เลยกลายมาเป็นเพลงนี้แหละครับไม่มีทางจะลืมมีเพียงน้ำตารินไหลออกมาจริงๆพื้นฐานของเราก็จะเป็นป๊อปนะครับแล้วก็สละเพลงนี้ซิงเกิลนี้มันจะเป็นอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงมากขึ้นมันแปลกใหม่มากสำหรับวงเราใช่ใช่ทำอะไรใหม่ใช่ก็จะมีความแบบแข็งแรงขึ้นมีความบล็อกขึ้นเลยครับเพราะว่าส่วนตัวก็บอกตองว่าอยากให้มันดูแข็งแรงขึ้นจะได้แบบเวลาร้องหรือว่าเวลาเล่นเราจะได้แบบฟิลอินได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราเองในต้องบอกในเพลงของอีที่เนี่ยในเพลงใหม่ที่ออกมานะครับก็คือเราพยายามใส่สไตล์ดนตรีหรือทำเนียงดนตรีเนี่ยเข้าไปให้แบบว่าให้อยากให้ทุกคนได้ฟังว่าแบบในเพลงอ่ะมันมีสำเนียงดนตรีแบบที่มันแปลกใหม่นะที่มันมีเฉพาะแต่ในดนตรีที่แบบคือแบบว่าคือแบบว่าพอทุกคนได้ฟังน่าจะจับตรงนี้ได้คือเราอยากให้วงมีตรงนี้ได้มากเลยคือสำคัญครับก็ต้องยอมรับว่าเรื่องผ่านช่วงโควิดมาครับเรื่องโซเชียลมีเดียมันก็ชัดเจนขึ้นมากเราก็ต้องปรับตัวตามยุคสมัยนะครับก็พูดเหมือนคนแก่นะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคปล่อยมาเนี่ยเราคงจะต้องแบบพยายามสร้างคอนเทนต์พยายามสร้างอะไรต่ออะไรมากมายขึ้นนะครับก็ช่วงแรกๆก็คิดว่าเราทำแบบนี้แหละเดี๋ยวคนน่าจะพอจำได้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ฟังกันเยอะขึ้นนะครับก็ฟังกันจะเยอะนะครับก็คาดหวังเลยครับ โอ้สบายเพลงนี้โอ้ติดลมโอ้ติดลมแล้วข้างหน้าเว้นไม่ทำอะไรหรอกเนี่ยให้เขาพูดคุณจะพูดหรือผมพูดอันนี้นะครับจริงๆเป็นของน้องศิลปินที่ผมชื่นชอบเขามากชอบเหมือนกันดังทุกเพลงร้องเพลงอะไรก็ดังใช่ชอบเพลงอะไรเพลงโต๊ะริมครับแม่โชว์อยู่แล้วของคุณน้องนนทนนท์นนท์มีกำลังใจโอ้โหอันนี้เห็นหน้านักร้องไปหยกๆแล้วนะอันนี้ผมขอเป็นคนตอบเองครับแฟนเก่าคนโปรดฮะโอ้ชัวร์แล้วอย่างนี้ของวงอะไรฮะสลับคิดครับนี่ถ้ามีกีตาร์อยู่ผมจะเอากีตาร์มาดีเธอคือแฟนเก่าคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรู้สึกโอ้ยสบายเพลงนี้โอ้โหแบบศิลปินเขาเป็นยังไงเฮ้ยพูดดีนะพูดดีนะเขามี2คนครับวงนั้นมี2คนก็มีนักร้องเนี่ยหล่อเลยมีกีตาร์พอได้อยู่เล่นกีตาร์ก็พอได้แต่ถึงเพลงถ่ายไปโอ้โหพูดเกินจริงไปเยอะเลยนะเนี่ยผมตอบชื่อเพลงนี้ครับเพื่อนที่ยังรักเธอครับโอ้ของใครครับของวงอีสนะครับจริงๆเป็นเพลงที่ชอบมากนะครับเพราะว่าเพลงพร้อมจริงไปฟังได้พอพ
พอดีและไม่ใช่อันนี้ผมตอบชื่อนักร้องก่อนเลยได้ไหมได้คุณพีทฮะใช่ไหมใช่ไหมใช่ผมเป็นเอฟซีเขาอยู่พอได้แล้วครับพีทโอ้โถ่เอ้ยอันนี้ไม่มีใครตอบไม่ได้แล้วครับพี่เขามาอยู่แล้วเนี่ยเพิ่งมาด้วยเนี่ยโอ้อ่ะตอบเลยตอบเลยครับตอบเลยครับเพลงนี้นะครับเป็นศิลปินวงดูโอนะครับที่ถึงแม้ว่าอายุจะมากแล้วนะครับแต่ว่ายังคงทำเพลงอยู่นะครับก็อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังเพลงนี้นะครับชื่อเพลงว่าไม่มีทางจะลืมของวงอีสนะครับผมเป็นเพลงของเขาเองใช่แล้วจริงก็อยากจะพูดขอบคุณนะครับว่าด้วยความที่ทั้งพัดและตองเนี่ยทำเพลงมานะครับก็ไม่ได้มีแฟนคลับมาก่อนนะแบบว่าเริ่มจากศูนย์เลยก็ว่าได้นะครับก็เริ่มมีคนรู้จักเพลงนะครับเริ่มมีคนรู้จักเราบ้างอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆครับที่ติดตามพวกเรานะครับผ่านเพลงนะครับก็อยากให้ฟังเพลงซิงเกิลใหม่ของพวกเราด้วยว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงมีความเปลี่ยนแปลงยังไงมีความพัฒนาการยังไงบ้างนะครับก็ให้ติดตามเรื่อยๆนะครับฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับที่แบบว่าตามไปแบบว่าบางทีตามไปเจอกันเจอบางคนหรือแบบว่าตามไปดูเราที่แบบร้านที่เราเล่นดนตรีนะครับแล้วก็ขอเพลงมาก็ขอบคุณมากเลยก็ขอได้ทำเพลงเก่าและเพลงใหม่นะครับก็อยากฝากเพลงรถเพลงไม่มีทางจะลืมไปด้วยก็คือหวังว่าจะได้เล่นให้ทุกคนฟังนะครับก็ที่แรกเลยนะครับก็เป็นใน YouTube เนี่ยนะครับตอนนี้ปล่อยเป็น MV แล้วนะครับเป็น Official เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปฟังดูได้แล้วก็ทุก Streaming เลยนะครับฟังได้หมดเลยครับเสิร์ชเลยไม่มีทางจะลืมนะครับก็จะมีให้ฟังแล้วครับสามารถติดตามพวกเรานะครับได้ทั้งช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็ในไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือว่า Facebook TikTok ก็มีนะครับก็คือชื่อเดียวกันเลยคือชื่ออะไร Eastband ครับ EASEBAND นะครับมีครับก็ของผมนะครับของพันธ์นะครับก็เป็น East EASE. นะครับแล้วก็ vocal นะครับ VOCAL นะครับใช่ครับของต้องนะครับ EONG อันนี้สกอร์นะครับที่ตนานก็คือชื่อจริงนะครับ NITAตายแล้วครับเนื้อจะรู้ไม่มีทางที่จะได้พบเธอกันอีกครั้งไม่ต้องฝันตื่นตัวเองสงสารมีเพียงน้ำตาฉันคิดถึงเธอขอให้เธอกลับมาต่อให้นานนานเวลาผ่านไปฉันยังเหมือนเดิมยังไม่มีทางจะลืมยังไม่มีทางจะลืม